สวัสดีครับพบกับช่องเสียบินทูกล่าเสียบไลครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ผมสิพามากินสุกี้ครับผมแซ่บๆน้ำกันพี่น้องสุกี้ร้อนครับผมมาครับมากินน้ำกันครับผมมาเสร็จแล้วกินพี่น้องลาดเลยครับหัวเลยครับพี่น้องเอารสนี้แล้วพี่น้องเอาคนมาแซ่บครับผมต้องคนค่อยแซ่บครับผมมาครับอ๋อเลยครับพี่น้องหวานบักคักเลยครับเป็นแซ่บครับพี่น้องกินครับผมหอดแข้งครับหอดแห้งครับพี่น้องอืมเดี๋ยวครับผมขออยากเกาเลยครับหอดสุกี้หอนย่ำแรงครับผมหอดเลยเส้นนุ่มๆครับผมหมูสามสันพี่น้องหมูติดมันครับผมสุกี้ต้องกินหน่อยครับพี่น้องร้อยแซ่บแบบนี้นะครับกินหน่อย
แต่หอนแล้วกับเบาน้ำนะครับเด้อหมูติดมันครับพี่น้องสิเลยเสียบได้ครับพี่น้องสุดยอดดีครับพี่น้องกินน้ำมันอะไรเฮียแตกพี่น้อง
ต้อง เฮดสุกี้ก็ต้องใช้ผักอะไรพี่น้องประโยชน์มีประโยชน์ได้ครับพี่น้องนี่ร่างกายเฮาแข็งแรงครับผมอย่าไปเพ่งผักเด้อครับเอาละครับวันนี้ผมขอขอบคุณพี่น้องไปสุขุสุขคนนะครับผมขออวยพรให้พี่น้องไปนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบนลงไปให้ได้เกียรตินิโชควันที่1วันที่16ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดีเด้อครับถือหวยระเบิดสุขุสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับ